ฟังแบบแขวน คุณอย่าบังคุณอย่าบังเดี๋ยวยายโดนครับกูเกลียดว่ะ ยินไหม ลงไง ยินไหม ลงไงตอนนี้กูวิ่งไปที่ไอ้ตัวอิดอยู่ที่เสาแล้วอยู่ที่แล้วอยู่ที่ ประเด็นสำคัญคือแก้วบอกอีกประมาณ10 รอบได้หรอ แล้วก็ทำอะไรนะลำโพงมันดังแล้วเหรอมันดังลำโพง ไม่ถูกแล้วที่เก็บคนเยอะอีกแล้ว